วันนี้วันที่ 12 มิถุนายนนะครับคอการเมืองแล้วก็บรรดาแฟนคลับของพรรคก้าวไกลก็ควรจะต้องลุ้นกันในวันนี้นะครับสำหรับการพิจารณาคดียุบพรรคก้าวไกลนะครับวันนี้จะมีการประชุมของศาลรัฐธรรมนูญซึ่งท่านประชุมกันทุกวันพุธวันนี้ก็คงจะมีการพิจารณาคดียุบพรรคก้าวไกลว่าตกลงวันนี้จะเอายังไงนะครับจะออกแนวทางไหนนะครับระหว่างเรื่องของการรับดูว่าที่ผ่านมาพยานหลักฐานเพียงพอทั้งข้อเท็จจริงและข้อกฎหมายพอที่จะนัดวันเพื่อฟังคำตัดสินได้ไหมวันนี้ยังไม่ตัดสินนะวันนี้ไม่ตัดสินวันนี้จะนัดว่าจะฟังเมื่อไหร่ใช่หรือศาลเห็นว่าพยานหลักฐานข้อเท็จจริงและข้อกฎหมายยังไม่เพียงพออาจให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะหรือให้คู่ความนะครับมาเบิกพยานเอกสารหรือพยานบุคคลเพื่อไต่สวนเพิ่มเติมจะ2แนวนี้ฮะวันนี้ถ้าเกิดพยานหลักฐานข้อมูลเพียงพอแล้วนัดวันต่อไปเลยไม่ทราบวันไหนวันนั้นจะต้องมาลุ้นกันอีกทีหนึ่งสุดท้ายว่าชะตากรรมของพรรคก้าวไกลจะเป็นอย่างไรนะครับจะเป็นอย่างไรฉะนั้นก็ติดตามดูนะครับคดีนี้เป็นคดีที่คณะกรรมการการเลือกตั้งนะครับโดยนายทะเบียนพรรคการเมืองเป็นคนที่ยื่นคำร้องกรณีมีหลักฐานอันควรเชื่อว่าพรรคก้าวไกลนะครับมีพฤติการกระทำการล้มล้างการปกครองในระบอบประชาธิปไตยและเข้าลักษณะกระทำการอันอาจเป็นปฏิปักษ์ต่อการปกครองระบอบประชาธิปไตยอันเป็นเหตุแห่งการยุบพรรคนะครับผู้ถูกร้องตามพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยพรรคการเมืองซึ่งข้อเท็จจริงก็ปรากฏตามคำวินิจฉัย3รัฐธรรมนูญที่3/2567นะครับเมื่อวันที่31มกราคม2567อันนี้เป็นความต่อเนื่องมาจากวันนั้นท่านผู้ชมฮะวันนั้นนะครับซึ่งก็3รัฐธรรมนูญได้มีคำตัดสินในวันนั้นว่าการที่ผู้ถูกร้องทั้งสองนะครับก็คือนายพิธากับพรรคก้าวไกลเสนอให้มาตรา112ออกจากลักษณะความผิดเกี่ยวกับความมั่นคงในราชอาณาจักรเป็นการกระทำเพื่อมุ่งหวังให้ความผิดตามมาตรา112เป็นความผิดที่ไม่มีความสำคัญและไม่มีความร้ายแรงนะครับในระดับเดียวกันกับความผิดในหมวดของความมั่นคงนะครับและไม่ให้ถือว่าเป็นความผิดที่กระทบต่อความมั่นคงของประเทศอีกต่อไปมีเจตนามุ่งหมายที่จะแยกสถาบันพระมหากษัตริย์กับความเป็นชาติไทยออกจากกันซึ่งเป็นอันตรายต่อความมั่นคงของรัฐอย่างมีนัยสำคัญนี่คือคำตัดสินของ3รัฐธรรมนูญเมื่อวันที่31มกราคมและเมื่อศาลตัดสินออกมาแบบนี้แล้วกกต.ไม่มีทางอื่นจะไปฮะนอกจากต้องยื่นยุบพรรคก้าวไกลก็นำมาซึ่งการพิจารณายื่นยุบพรรคก้าวไกลแล้วก็ศาลก็ได้ขยายเวลาให้ฝ่ายผู้ถูกร้องยื่นคำชี้แจงแก้ข้อกล่าวหา3ครั้งนะครับนี่ครับท่านผู้ชมฮะฉะนั้นวันนี้ติดตามกันและเมื่อวันก่อนศาลก็ได้มีคำวินิจฉัยคำแนะนำว่าไม่อยากจะให้แสดงความเห็นนะครับเกี่ยวกับคดีนี้เพราะเดี๋ยวจะเป็นการกดดันต่อศาลนะครับแต่ว่าเมื่อวันที่9มิถุนายนที่ผ่านมานะครับนายพิธาพรรคก้าวไกลก็ได้มีการแถลงถึงแนวทางการสู้คดีนี้อย่างเต็มที่แม้ว่าศาลจะบอกแล้วว่าอย่าแสดงความเห็นครับเกี่ยวกับคดีนี้ให้รอฟังวันนี้นะแต่9มิถุนายนเป็นยังไงฮะทางด้านของพรรคก้าวไกลโดยนายพิธาก็ออกมานะครับแถลงข่าวใหญ่โตนะครับบอกว่าเป็นการต่อสู้คดียุบพรรคใน3รัฐธรรมนูญนะครับนี่9ข้อต่อสู้คดียุบพรรคข้อที่1ท่านผู้ชมฮะข้อที่1เริ่มจั่วหัวเลยนะฮะศาลรัฐธรรมนูญไม่มีเขตอำนาจวินิจฉัยพิจารณาคดีนี้ข้อ1ก็บอกเลยนะบอกศาลไม่มีอำนาจเลยใช่ฮะคือศาลไม่มีสิทธิ์ศาลไม่มีสิทธิ์จะมาทำเรื่องนี้นะ2กระบวนการยื่นคำร้องของกกต.ไม่ชอบด้วยกฎหมายนี่กกต.ยื่นมาแบบนี้เนี่ยก็ไม่ชอบด้วยกฎหมาย
3. คำวินิจฉัยคดี 3/67 หรือคดีวันที่ 31 มกราคม 2567 วงเล็บคดีล้มล้างการปกครอง ไม่ผูกพันต่อการวินิจฉัยคดีนี้ไม่เกี่ยวกันนะฮะกกต.จะมาอ้างว่าเมื่อศาลรัฐธรรมนูญได้มีคำวินิจฉัยเมื่อวันที่ 31 มกราคมแล้วจำให้กกต.ต้องยื่นนะครับทางด้านคุณพิธาบอกว่าให้ไม่เกี่ยวกันคดี 31 ก็คดี 31 นะฮะ 4. การกระทำที่ถูกกล่าวหาไม่ล้มล้างไม่อาจเป็นปฏิปักษ์อันนี้เถียงนะฮะ 5. การกระทำตามคำวินิจฉัยของคดี 31 มกราคม 2567 ไม่เป็นมติของพรรคไม่ใช่เรื่องนิติบุคคลนะครับ 6. โทษยุบพรรคต้องเป็นมาตรการสุดท้ายเมื่อจำเป็นฉุกเฉินฉับพลันและไม่มีทางแก้ไขในระบอบประชาธิปไตย 7. ศาลรัฐธรรมนูญไม่มีอำนาจตัดสิทธิกรรมการบริหารพรรคนี่ย้ำอีกครั้งหนึ่งเหมือนกับข้อ1ฮะเหมือนกับข้อ1บอกเลยนะครับ 3. รัฐธรรมนูญไม่มีเขตอำนาจไม่มีสิทธิ์จะมาทำเรื่องนี้นะครับแล้วก็มาบอกนะ 3. รัฐธรรมนูญไม่มีอำนาจจะมาตัดสิทธิกรรมการบริหารพรรคด้วย 8. จำนวนปีในการตัดสิทธิทางการเมืองต้องได้สัดส่วนกับความผิดกลัวนะฮะกลัวจะโดนตัดสิทธิทางการเมือง10 ปีหรือมากกว่านั้น 9. การพิจารณาโทษต้องสอดคล้องกับคณะกรรมการบริหารพรรคในช่วงที่ถูกกล่าวหานะฮะทั้ง9ข้อนี้ท่านผู้ชมฮะอันนี้มันไม่ใช่ข้อต่อสู้นะมันไม่ใช่เหตุผลมันไม่ใช่ชุดข้อมูลอะไรเลยนะครับคือมันเป็นการแบบอยู่ๆก็ออกมาเถียงออกมาบอกโดยไม่แสดงเหตุผลอะไรนะฮะเราก็ฟังวันนั้นลองฟังดิพิธากับพรรคก้าวไกลเนี่ยจะมีแนวทางการต่อสู้นะฮะเพื่อบรรดาด้อมส้มหรือว่าแฟนคลับ3 นิ้วเนี่ยฟังแล้วจะได้ชื่นใจฟังแล้วจะได้มีหวังในวันนี้ไงใช่ไหมลองฟังพี่พิธาเขาสิปรากฏว่าพอเริ่มต้นมาบอกว่าศาลรัฐธรรมนูญไม่มีอำนาจพิจารณาเรื่องนี้นะฮะกกต.ไม่มีสิทธิ์ยื่นคำร้องคือมันผ่านมาหมดแล้วไงใช่คือมันผ่านมาจนหมดแล้วอ่ะนะฮะแล้วก็มาบอกว่าไม่มีสิทธิ์จะมาตัดสิทธิ์ทางการเมืองกรรมการบริหารพรรคนะฮะแล้วก็ถึงตัดสิทธิ์กรรมการบริหารพรรคนะครับจำนวนปีที่ตัดสิทธิ์ก็ต้องสอดคล้องกันกับสัดส่วนการทำความผิดด้วยอะไรต่างๆนานาคือฟังแล้วทั้ง9ข้อเนี่ยมันไม่ใช่ข้อต่อสู้เลยนะฮะมันเป็นการเถียงแบบฟังแล้วไม่มีน้ำหนักอะไรส่งขึ้นไปเลยโอ้โหเนี่ยไม่สงสัยเลยว่าทำไมพรรคก้าวไกลเนี่ยจึงมาถึงวันนี้ท่านผู้ชมฮะฉะนั้นวันนี้ก็จับตาดูนะฮะใช่ครับว่าศาลท่านจะมีคำสั่งพิจารณาคดียุบพรรคก้าวไกลนี้ยังไงนะฮะจะนัดวันตัดสินเลยหรือว่าจะเปิดไต่สวนต่อไปนะก็ลองดูนะฮะนี่นะวันนี้ความจริงแล้วเนี่ยวันนี้มีหลายเรื่องที่น่าสนใจที่อยู่ในมือของศาลรัฐธรรมนูญเรื่องของก้าวไกลก็เป็นเรื่องหนึ่งที่วันนี้ศาลอาจจะมีการนัดหรือไม่นัดวันพิจารณาคดียุบก้าวไกลนะฮะแล้วก็ยังมีคดีถอดถอนนายกรัฐมนตรีคุณเศรษฐานี่นะฮะกรณีที่ศาลรัฐธรรมนูญรับวินิจฉัยสถานะของคุณเศรษฐาว่าผิดจริยธรรมร้ายแรงหรือไม่กับการตั้งพิชิตชื่นบานเป็นรัฐมนตรีทั้งที่รู้ว่าพิชิตนั้นขาดคุณสมบัตินี่นะฮะก็วันนี้นะฮะ12 มิถุนายนตุลาการศาลรัฐธรรมนูญน่าจะมีการนำเรื่องถอดถอนนายกเข้าสู่การพิจารณาของที่ประชุมและถ้าหากว่าเอาเรื่องนี้เข้าสู่การพิจารณาก็รอดูว่าศาลจะวางไทม์ไลน์การพิจารณาคดีนี้ไว้ยังไงแต่เชื่อว่าไม่น่าจะเกิน2 สัปดาห์นะไม่น่าจะเกิน2 สัปดาห์ก็น่าจะรู้ว่าอนาคตของนายกรัฐมนตรีเศรษฐาจะได้ไปต่อหรือจะหยุดแค่นี้นะฮะเพราะถ้าฟังจากคุณวิษณุเมื่อวานนี้ก็คุณเศรษฐาได้มีการยื่นคำชี้แจงไปให้ศาลรัฐธรรมนูญแล้วตั้งแต่เมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมานะครับวันศุกร์ที่7 มิถุนายนแล้วคุณวิษณุบอกโอ้เอกสารมันเยอะผมไม่ได้เป็นคนทำ
ใช่ แต่ว่าผมเป็นคนดูให้ มีคนอื่นเขาทำส่งมา แล้วให้คุณวิษณุตรวจดูให้นะฮะแต่บอกได้แต่เพียงว่าเอกสารมันค่อนข้างเยอะนะฮะฉะนั้นนี่เป็นอีกคดีหนึ่งแล้วก็เรื่องต่อมาเรื่องการเลือกสวขัดกับรัฐธรรมนูญหรือไม่ก็เป็นอีกคดีที่ศาลรัฐธรรมนูญได้รับวินิจฉัยว่ามาตรา 212 พระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยการได้มาซึ่งสมาชิกวุฒิสภามาตรา 36 มาตรา 40 มาตรา 41 และมาตรา 42 ขัดกับรัฐธรรมนูญมาตรา 107 หรือไม่คดีนี้เนี่ยนะฮะนายธีรยุทธสุวรรณเกษรทนายความคดีพรรคก้าวไกลล้มล้างการปกครองได้ยื่นคำร้องต่อศาลรัฐธรรมนูญผ่านมาทางผู้ตรวจการแผ่นดินในประเด็นเดียวกับที่ศาลรัฐธรรมนูญรับคำร้องผู้ฟ้องคดีต่อศาลปกครองเมื่อวันที่ 5 มิถุนายนโดยมองว่าทั้ง 4 มาตราของพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยการได้มาซึ่งสวขัดกับรัฐธรรมนูญมาตรา 107นี่นะฮะซึ่งศาลก็รับเรื่องนี้ไว้วินิจฉัยตอนนั้นเนี่ยรับไว้แต่ไม่ได้คุ้มครองไงแล้วก็ให้การเลือกสวสามารถดำเนินต่อไปได้แล้วก็กกตก็จัดการเลือกตั้งในระดับอำเภอผ่านพ้นไปแล้ววันนี้ศาลรัฐธรรมนูญอาจจะนำเรื่องนี้เข้าสู่การพิจารณาของที่ประชุมนะต้องรอดูก่อนนะครับว่าจะเอาเรื่องนี้เข้าสู่การพิจารณาของที่ประชุมหรือไม่นี่นะฮะและในอนาคตที่สำคัญถ้าคำวินิจฉัยออกมาว่า 4 มาตราของการเลือกสวผิดหรือว่าขัดกับรัฐธรรมนูญมาตรา 107 ตอนนี้แหละมันจะมีผลต่อการเลือกสวจะเป็นยังไงต่อไปคือถ้าขัดก็มันจะอาจกลายเป็นโมฆะก็ได้นะฉะนั้น 3 เรื่องนะถอดถอนนายกเศรษฐายุบพรรคก้าวไกลนะฮะการเลือกสวขัดกับรัฐธรรมนูญหรือไม่3 เรื่องนี้อยู่ในมือของศาลรัฐธรรมนูญแล้ววันนี้มีการประชุมกันดูว่าจะเอา3 เรื่องนี้มาคุยกันแล้วนัดต่อไปในอนาคตหรือไม่นะครับเรื่องการเลือกสวนะครับก็ทางด้านกกตก็ประกาศมาแล้วนะครับว่าใครที่ลงสมัครนะรับเลือกสวก็ไปเช็คชื่อได้แต่ท่านคงจะรู้อยู่แล้วว่าท่านผ่านหรือไม่ผ่านนะท่านรู้ตั้งแต่วันอาทิตย์ที่ผ่านมาเลยนะเพราะวันนั้นเนี่ยเป็นการเลือกระดับอำเภอนะครับเลือก2 ระลอกนะครับเลือก2 ระลอกแล้วก็รู้กันในวันนั้นเลยว่าใครได้ไปต่อหรือว่าใครหยุดแค่นั้นนะครับก็เข้าไปในเว็บไซต์ของสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งแล้วก็คลิกดูได้นะครับแม้ว่าท่านตกรอบไปแล้วท่านก็สามารถเข้าไปดูได้อย่างเข้าไปดูก็จะมีให้กรอกนะกรุงเทพมหานครลองค้นดูซิกรุงเทพมหานครนะครับได้ไปต่อ 2,440 คนเยอะมากนะแล้วเขาสามารถจะไปเลือกด้วยนะกรุงเทพมหานครได้ข่าวว่าเพื่อนเราลงที่เขตนี้นะเพื่อนเราก็คือคุณหมอเหรียญทองคุณหมอเหรียญทองหลัก 4เข้ารอบนี่เข้ารอบไหมก็ลองดูนะฮะก็ลองไปเอาเลือกเขตหลัก 4นะฮะนี่กรอกอยู่ใช่ไหมขั้นตอนการกรอกใช่กลุ่มอาชีพคุณหมอเหรียญทองเนี่ยการสาธารณสุขนะการสาธารณสุขแล้วก็ค้นหานะฮะเขตหลัก 4เนี่ยผ่านเข้าไปเลือกระดับจังหวัด3 คนฮะมีคุณธัญวัฒน์หอพานิชวัฒน์มีนายสมพรจันทร์สวัสดิ์แล้วก็มีคุณหมอเหรียญทองแน่นหนา3 คนเขตหลัก 4ครับนี่ท่านผู้ชมท่านสามารถเข้าไปกรอกดูได้นะครับว่าอยากจะรู้จังหวัดไหนอะไรยังไงแล้วก็จะมีการเลือกตั้งระดับจังหวัดในวันอาทิตย์นี้นะฮะเลือกตั้งระดับจังหวัดในวันอาทิตย์นี้ถ้าเกิดผ่านเลือกตั้งระดับจังหวัดอีกทีนี้ก็ไปสู่รอบคัดเลือกสุดท้ายนะฮะก็คือระดับประเทศแล้วก็จะได้รู้กันนะครับซึ่งทางด้านของผู้ร้องก็คุณธีระอ่านให้ฟังไปแล้วนะฮะเขาบอกว่าคุณธีรยุทธ์เนี่ยร้องบอกว่าการเปิดให้เลือกแบบนี้นะครับทำให้เกิดการหัวและบล็อกโหวตเพราะคนสามารถเข้าไปเลือกตัวเองได้แล้วก็เลือกคนอื่นได้อีก1 คน
ไอ้เลือกคนอื่นได้อีก1 คนเนี่ยทางด้านของคุณธีรยุทธ์บอกว่าเปิดโอกาสให้หัวขัดต่อรัฐธรรมนูญฉะนั้นก็ต้องติดตามดูนะครับคุณสมชัยศรีสุทธิยากรอดีตกกต.นะและในฐานะผู้สมัครสวโพสต์ข้อความเสนอถึงกกต.ในการเลือกสวระดับจังหวัดว่าการเลือกรอบแรกในกลุ่มของผมจะมีความวุ่นวายและปัญหาแตกต่างกันมากระหว่างจังหวัดที่มีอำเภอน้อยกับอำเภอมากอำเภอน้อยคนน้อยจบไวอำเภอมากคนมากระบบธุรการก็ต้องเข้มแข็งกกต.ควรส่งคนจากส่วนกลางไปสนับสนุนนะข้อแนะนำที่2การเลือกรอบไขว้ควรจับสลากสายช่วงบ่ายอย่าจับเช้าแล้วพักเที่ยงเพราะถ้ารู้สายในช่วงเช้าการล็อบบี้และเสนอประโยชน์จะเกิดขึ้นในช่วงพักทานอาหารเที่ยงนั่นแหละนี่นะครับให้จับสลากนะครับสายเนี่ยในช่วงบ่ายเลยจับสลากสายในช่วงบ่ายเลยแล้วจะได้เลือกกันอย่าเว้นวรรคให้เขาไปเจรจาต้าอวยกันได้หรือว่าส่งซิกกันได้นะครับเมื่อจับสลากแล้วให้โอกาสแต่ละสายพูดคุยแนะนำตัวอย่างเท่าเทียม25 คนคนละ3 นาทีนะใช้เวลา75 นาทีการเลือกใช้เวลาไม่นานเพราะแต่ละหีบจะมีผู้มีสิทธิ์เลือกเพียง5 คนแต่ละคนมีบัตรลงคะแนน4 ใบการนับคะแนนควรเอาบัตรของทุกกลุ่มในสายมารวมในหีบเดียวก่อนนับคะแนนเพื่อให้ผู้ลงคะแนนไม่ต้องเกรงกลัวอิทธิพลการข่มขู่หรือเกรงว่าจะถูกเช็คบินหากไม่เลือกตามข้อตกลงนะครับหากกกต.เห็นด้วยควรออกเป็นหนังสือสั่งการไปยังทุกจังหวัดเพื่อให้เกิดการปฏิบัติเป็นไปในแนวทางเดียวนี่ท่านผู้ชมฮะข้อเสนอแนะจากคุณสมชัยนะก็น่าสนใจนะก็น่าสนใจเป็นการช่วยกกต.ให้ทำงานได้อย่างโปร่งใสแล้วก็สกัดไม่ให้มีการหัวกันโดยเฉพาะตอนนับคะแนนเอาบัตรมาเทกองรวมกันเลยนะอยู่ในหีบเดียวกันก่อนนะครับแล้วก็เวลานับออกมาเนี่ยมันจะได้ดูกันไม่ออกไม่อย่างนั้นถ้าเกิดไปแยกนับเดี๋ยวจะดูออกว่าอ้าวตกลงกันไว้แล้วไม่ทำตามที่ตกลงกันไว้เพราะมันน้อยมันก็ดูออกใช่ไหมมันจะมีการเช็คบินตอนหลังได้อันนี้เป็นการเลือกแม้จะพูดคำว่าเลือกตั้งมันก็กระดากปากเพราะไม่ใช่มีการเลือกตั้งจากประชาชนทั่วไปเป็นการเลือกกันเองในกลุ่มของผู้สมัครใช่แล้วก็เลือกตัวเองได้ด้วยมันก็แน่นอนอยู่แล้วก็ต้องเลือกตัวเองอยู่แล้วแล้วก็เลือกควายคนอื่นนะฮะอันนี้เป็นการเลือกที่ต้องบอกว่าแปลกประหลาดมากนะฮะแล้วก็ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนแล้วก็เป็นการจัดการเลือกที่จัดไปดูเหมือนกกต.ก็มีการปรับแต่งกติกาปรับแต่งเปลี่ยนระเบียบอะไรไปพลางด้วยนะฮะแล้วถ้าเกิดวันนี้อาจารย์สมชัยนะศรีสุทธิยากรแนะนำมาทั้งหมด5 ข้อถ้าเกิดกกต.เห็นด้วยบางข้อก็เป็นการทำงานที่ทำงานไปปรับแต่งกติกาไปอีกนะ ก็ดูน่ารักดีนะดูแบบยืดหยุ่นเป็นครั้งแรกเลยนะนี่แต่หนักสุดก็เห็นจะเป็นคดีที่อยู่ที่ศาลรัฐธรรมนูญใช่อันนั้นถึงขั้นโมฆะนะใช่ถูกต้องนะโมฆะนะแต่ว่ายังไงก็ตามแต่กกต.ก่อนหน้านี้มาแถลงก็เหมือนกับว่ามีกฎหมายเป็นหลังพิงใช่นะมีกฎหมายเป็นหลังพิงเนื่องจากว่าเป็นการเลือกกันเองในกลุ่มผู้สมัครฉะนั้นเนี่ยมันไม่ได้เกี่ยวกับจำนวนประชากรในจังหวัดนั้นใช่ไหมใช่ไม่เกี่ยวกับจำนวนประชากรในจังหวัดนั้นบางจังหวัดเล็กๆโอ้โหแต่เวลาไปเลือกใช้เวลามากเพราะมีคนมาสมัครเยอะก็มีใช่ไหมมันไม่ได้อยู่กับจำนวนประชากรด้วยนะฮะก็ถึงได้บอกเลยว่าบางคนคุณสนใจลงสวด้วยมันเหมือนกับเกณฑ์ไงให้คนนั้นคนนี้คนนี้คนนี้คนที่1 2 3 4 5 6 7 8 9 10มาลงเพื่อมาเลือกคนใดคนหนึ่งที่เป็นคนของตัวเองใช่ไหมไอ้เงิน 2,500 เนี่ยถ้าจะไปจ่ายให้เขาเพื่อเข้ามาลงสมัครสวเนี่ยมันไม่มีปัญหาอะไรหรอกใช่ไหมนี่แหละฮะท่านผู้ชมคดีการเมืองอีกคดีหนึ่งเมื่อวานองค์คณะผู้พิพากษาวินิจฉัยอุทธรณ์ของศาลฎีกาอ่านคำพิพากษาคดีที่อัยการสูงสุดนะฮะกับทาง
นายฉลองเทิดวีรพงศ์นายภูมิสิทธิ์คงมีและนางนาทีรัชกิจประการ3อดีตสสภูมิใจไทยเป็นจำเลยที่1ถึง3ในคดีเสียบบัตรแทนกันในการประชุมสภาผู้แทนราษฎรเพื่อพิจารณาร่างงบประมาณรายจ่ายประจำปี 2563 ซึ่งเป็นการประชุมช่วงวันที่ 8 ถึง 11 มกราคม ปี 63 แล้วก็ปรากฏว่าจำเลยทั้ง 3 คนนี้เข้าร่วมประชุมนะฮะลงชื่อเข้าร่วมประชุมแต่ไม่อยู่ในที่ประชุมในวันนี้จำเลยทั้ง 3 คนก็มาฟังเมื่อวานนี้เดินทางมาฟังคำพิพากษานี่นะฮะก็คดีนี้ครับย้อนให้ฟังศาลฎีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองพิพากษาว่าจำเลยทั้ง 3 คนมีความผิดตามพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยการป้องกันและปราบปรามการทุจริตพ.ศ. 2561 มาตรา 172 จำคุกคนละ 1 ปี ลดโทษเหลือจำคุกคนละ 9 เดือน ไม่รอลงอาญา อันนี้อยู่ในศาลฎีกาของนักการเมือง แล้วทั้ง 3 คนนี้ก็อุทธรณ์ต่อที่ประชุมใหญ่ศาลฎีกาขอให้ยกฟ้อง และจำเลยทั้ง 3 ยื่นคำร้องขอสละประเด็นข้อต่อสู้ตามอุทธรณ์ทุกข้อ และขอให้การรับสารภาพในชั้นอุทธรณ์และขอให้ลงโทษสถานเบาและรอการลงโทษจำคุกเนี่ยนะฮะคือพอมาชั้นอุทธรณ์แล้วเนี่ยข้อต่อสู้อะไรต่างๆไม่เอาละถอนละขอยอมรับเลยยอมรับผิดนะยอมรับผิดแต่ว่าก็ขอให้ลงโทษสถานเบาและถ้ามีโทษสถานเบาออกมาแล้วก็ขอให้รอการลงโทษจำคุกเอาไว้นี่นะฮะยังไงก็ตามแต่การพิจารณาขององค์คณะวินิจฉัยอุทธรณ์เสียงข้างมากเห็นว่าที่จำเลยขอให้ลงโทษสถานเบานั้นนี่นะฮะโทษจำคุกคนละ 1 ปีแล้วก็ลดโทษให้เหลือ 9 เดือนเป็นการลงโทษในอัตราขั้นต่ำสุดตามที่กฎหมายกำหนดเอาไว้และยังลดโทษให้อีก1 ใน 4เป็นคุณแก่จำเลยทั้ง 3 มากแล้วไม่มีเหตุที่องค์คณะจะวินิจฉัยอุทธรณ์และเปลี่ยนแปลงนะฮะคือที่เขาลงโทษจำคุก1 ปีแล้วก็ลดโทษให้เหลือแค่ 9 เดือนอันนี้มันต่ำสุดละมันลดไปมากกว่านี้ไม่ได้แล้วอ่ะเอาพูดง่ายๆส่วนที่ขอให้รอการลงโทษศาลเห็นว่าการที่ทั้ง 3 คนดำรงตำแหน่งสสมีอำนาจหน้าที่เกี่ยวกับการเสนอและพิจารณาร่างพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญร่างพระราชบัญญัติต่างๆสมาชิกคนหนึ่งย่อมมี1 เสียงในการออกเสียงลงคะแนนตามรัฐธรรมนูญการออกเสียงลงคะแนนจะกระทำแทนกันมิได้ฉะนั้นการมอบบัตรประจำตัวให้คนอื่นไปใช้ออกเสียงลงคะแนนซึ่งเป็นสิ่งสำคัญที่สุดในการปฏิบัติหน้าที่ของสสนอกจากจะเป็นการทำลายความไว้วางใจของประชาชนที่มีต่อสสผู้นั้นแล้วยังเป็นการทำลายกลไกคุ้มครองความเป็นอิสระทำให้การแสดงเจตจำนงแทนประชาชนถูกควบคุมหรือบิดเบือนไม่เป็นไปตามคันลองของการปกครองในระบอบประชาธิปไตยรวมทั้งกฎหมายร่างงบประมาณถือว่าเป็นกฎหมายสำคัญที่จะให้รัฐบาลเอาเงินของแผ่นดินไปใช้ในการบริหารราชการแผ่นดินนี่นะฮะถ้าไม่ผ่านความเห็นชอบหรือเกิดความล่าช้าย่อมส่งผลกระทบถึงการบริหารราชการแผ่นดินใช่ไหมศาลให้เหตุผลไว้ดีว่าคุณเป็นสสนะคุณเข้ามาทำหน้าที่นะครับแต่การที่คุณให้คนอื่นไปลงคะแนนให้เนี่ยที่สุดแล้วมันหมายถึงว่าคุณไม่ปฏิบัติหน้าที่ทำลายความไว้วางใจที่ประชาชนมอบให้และยิ่งเป็นการพิจารณางบประมาณซึ่งเป็นงบประมาณแผ่นดินที่ต้องเอามาใช้บริหารราชการแผ่นดินคุณกลับให้คนอื่นไปลงคะแนนให้อีกนี่อันนี้แปลความแบบนี้ฉะนั้นแม้ต่อมาจำเลยทั้ง 3รู้สำนึกในการกระทำความผิดโดยให้การยอมรับสารภาพและไม่เคยต้องโทษจำคุกมาก่อนทั้งได้กระทำคุณความดีต่อสังคมตามที่จำเลยทั้ง 3อ้างก็ยังไม่มีเหตุเพียงพอที่จะรอการลงโทษจำคุกให้แก่จำเลยทั้ง 3อุทธรณ์ของจำเลยทั้ง 3ฟังไม่ขึ้นพิพากษายืนที่สุดแล้วพิพากษายืนตามศาลชั้นต้นและอันนี้คือศาลฎีกานักการเมืองจบแล้วนะจบแล้วหลังคำพิพากษา
เจ้าหน้าที่ของราชทัณฑ์ก็นำตัวนายฉลองนายภูมิสิทธิ์ไปคุมขังที่เรือนจำพิเศษกรุงเทพส่วนนางนาทีซึ่งเป็นภรรยาของคุณพิพัฒน์รัชกิจประการก็ถูกนำตัวไปคุมขังที่ทัณฑสถานหญิงกลางนี่นะฮะเจอคนละ9 เดือนนะครับซึ่งเรื่องนี้เมื่อวานนี้นักข่าวก็ถามกับคุณอนุทินคุณอนุทินบอกว่าก็ตามนั้นครับบ้านเมืองมีกฎหมายต้องให้ความยุติธรรมกับทุกฝ่ายและนี่จะเป็นข้อพิสูจน์ให้เห็นว่าทุกคนต้องอยู่ภายใต้กฎหมายฉะนั้นคำถามต่างๆที่เวลาพวกผมไปปราบยาเสพติดหรือผู้มีอิทธิพลหรือจับกลุ่มผู้กระทำผิดตามกฎหมายก็ชัดเจนว่าไม่มีใครมาเอื้อกับใครได้ทุกคนต้องอยู่ภายใต้กฎหมายนี่หัวหน้าพรรคตอบเองเลยใช่ครับทุกคนอยู่ภายใต้กฎหมายเมื่อศาลพิจารณาก็ต้องตามนั้น